สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เปี่ยนปัญญาปทีโปวัดอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องสร้างสุขด้วยสติเรามาฟังหลวงปู่เปี่ยนท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณ บัดนี้ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาพร้อมพร้อมกันนะในสถานที่นี้เนื่องในวันนี้มีคุณสมชายยุบานนท์เป็นหัวหน้าได้อาราธนาอัตมภาพมาบรรยายธรรมเพื่อจะแนะนำสั่งสอนเตือนสติคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพื่อได้นำเอาคำสอนนั้นไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกายวาจาใจของตนเพื่อจะได้ได้ผลคือความสุขเป็นจุดหมายปลายทางที่เราต้องการคนเราทุกคนเกิดมาเป็นผู้ที่มีรักความสุขแต่เกลียดความทุกข์กันทั้งนั้นแต่หากเรายังพากันไม่มีสติปัญญาเพียงพอที่จะฝึกฝนอบรมตนเองนั้นให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมอันเป็นศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วได้อัตภาพร่างกายทุกคนก็มีความปรารถนาแต่คุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเองแต่เรายังไม่ฉลาดเพื่อจะฝึกฝนตนเองนั้นเพียงพอก็ยังไม่ได้รับซึ่งความสุขตามความปรารถนาของพวกเราท่านทั้งหลายเหตุนั้นการบรรยายในวันนี้อันเป็นจุดสำคัญที่พวกเราจะพากันฝึกตนเองได้ก็คือว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในเบื้องต้นว่าสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเป็นธรรมที่มีอุปการะมากทั้งสองอย่างนี้หากเราขาดจากธรรมะทั้งสองอย่างนี้ถ้าไม่ฝึกฝนแล้วผลก็คือยังไม่รับซึ่งคุณงามความดีตามที่เราต้องการจะให้เกิดที่มีขึ้นแก่ตนเองในฉะนั้นสติก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นจุดหมายปลายทางที่จะมีอุปการะมากจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคนเหล่านี้แต่ในเบื้องต้นนี้จะอธิบายเรื่องคนที่ขาดสติยังไม่สมบูรณ์แต่ทุกคนก็ต้องขาดอยู่นั่นแหละแต่ขาดมากขาดน้อยสติหากผู้มีสติมากก็จะได้รับซึ่งความสุขมากขึ้นเป็นจุดสำคัญนี่อันหนึ่งสัมปชัญญะความรู้ตัวว่าเรานี้อยู่อย่างไรการยืนเดินนั่งนอนทำอะไรคิดอะไรทุกอย่างในฉะนั้นครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิตเมธีทั้งหลายผู้ท่านฝึกฝนอบรมตนเองเป็นผู้มีสติปัญญาท่านจึงอยากให้คณะศรัทธาทั้งหลายนั้นฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นผู้มีสติการไปฝึกฝนอบรมตนเองเจริญเมตตาภาวนาที่ไหนฟังเทศน์ที่ใดก็ดีวัดใดเป็นฝ่ายนักปฏิบัติท่านย้ำมากที่สุดเรื่องการฝึกสติในฉะนั้นการให้ข้อธรรมกรรมฐานไปฝึกฝนอบรมตนเองนั้นแต่ละท่านและองค์นั้นจะมีอุบายต่างๆกันที่เราได้พากันไปวัดโน่นวัดนี้บ้างพบครูบาอาจารย์ที่โน่นที่นี่บ้างท่านก็หาอุบายต่างๆเพื่อจะให้เราเป็นผู้มีสติกับสัมปชัญญะเสียก่อนหากเราไปพิจารณาเรื่องอื่นเลยที่เราไม่ฝึกฝนอบรมสติปัญญาก่อนแล้วมันจะไม่ได้ผลแม้ทุกคนจะทำกิจการงานอะไรทุกอย่างก็เหมือนกัน
การขาดสติพูดถึงแล้วมันเป็นของที่มีโทษ มีโทษเกิดขึ้นกับบุคคลที่ขาดสติคนจะมีความโลภและความโกรธความหลงอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คืออะไร ก็คือขาดสติปัญญานั่นเองไม่รอบคอบเหตุฉะนั้นในเบื้องต้นก็จะแสดงเรื่องบุคคลที่ขาดสติเสียก่อนบุคคลเหล่านี้ถ้าขาดสติในการยืนคนเหล่านี้ยืนถ้าไม่มีสติบางทีก็อาจจะล้มลงได้ทำให้ตนเองไปทับโน้นทับนี่มีความเจ็บปวดเรียกว่าการขาดสติในการยืนการเดินก็เหมือนกันเราจะเดินไปที่โน้นที่นี่เดินตามบ้านตามช่องในสถานที่ทำงานต่างๆเดินข้ามถนนหนทางไปที่ไหนก็ดีถ้าคนขาดสตินั้นถ้าเดินไปตามทางก็จะชนนั้นชนนี่ตกหลุมตกบ่อเหยียบโน้นเหยียบนี่ทำให้มีความเจ็บปวดได้ถ้าเดินข้ามถนนอย่างโดยเมืองกรุงของเราถ้าคนขาดสตินั้นไม่ได้ระมัดระวังเดินข้ามถนนไปก็จะถูกรถชนทำให้เสียหายได้ถึงตายได้อันนี้เรียกว่าคนขาดสติมีโทษอย่างนั้นในการเดินที่เราเห็นได้ชัดถ้าเดินอยู่บนบ้านเดินขึ้นบันไดก็ดีถ้าขาดสติก็จะตกบันไดเดินลงบนบ้านก็เหมือนกันถ้าขาดสติก็จะตกลงบันไดทำให้เจ็บปวดเราก็จะเคยเห็นแม้แต่เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามกันขึ้นลงนี่เรียกว่าการขาดสติยังไม่พร้อมมูลสติของเราเห็นได้ชัดอย่างนั้นนี่อย่างหนึ่งหากเราขาดสติเส้นนี้มันก็มีโทษดังได้กล่าวมาในการเดินของพวกเราท่านทั้งหลายวันนี้การนั่งบุคคลที่นั่งไม่มีสติขาดสติแม้เราไปนั่งอยู่ในสถานที่ใดก็ตามหรือในสถานที่นี้ถ้าขาดสติการนั่งลงไม่รอบคอบไม่มองหน้ามองหลังอาจจะนั่งหลังเพื่อนก็ได้หรือนั่งตักของเพื่อนก็ได้นั่งในงานประชุมก็เหมือนกันไปประชุมอยู่ที่ไหนนั่งเก้าอี้คนที่ขาดสติไม่รู้เก้าอี้เสียก่อนนั่งลงไปอาจจะเป็นนั่งที่พิงทำให้เก้าอี้หงายไปทับเพื่อนทับฝูงมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นละอายเพื่อนฝูงก็เพราะอะไรเพราะขาดสติในการนั่งลงที่ใดแล้วไม่ระมัดระวังไม่ดูในเตียงตังเก้าอี้ที่ไหนไม่ดูแข้งขาเก้าอี้ซะก่อนบางทีเก้าอี้ขาหักล้มลง ทำให้เจ็บปวดได้เรียกว่าคนขาดสติในการนั่งมีโทษอย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งการนอนก็เหมือนกันบุคคลจะนอนลงในเตียงตังที่ไหนการนอน ถ้าหากเราไม่ดูเตียงซะก่อนดูที่นอนก่อนนอนลงไปอาจจะถูกของแข็งของคมอยู่ในสถานที่นั่นทำให้เจ็บปวดได้หรือเตียงตังนั้นขามันไม่ดีแม่แค่มันไม่ดีมันจะพาหักลงแล้วเราจะมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนี่เรียกว่าการนอนลงไปขาดสติการยืนเดินนั่งนอนของบุคคลขาดสติก็มีโทษอย่างนี้คนเราทุกคนก็คงจะเห็นได้ชัดว่าตนเองก็คงจะมีพลาดอย่างโน้นอย่างนี้บ้างในการยืนเดินนั่งนอนนี่แหละการขาดสติของพวกเราท่านทั้งหลายจึงเป็นเหตุนำความทุกข์มาให้ความเจ็บปวดมาให้แก่ตนเองนี่เป็นข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งวันนี้การทำงานทำงานด้วยกายของพวกเราท่านทั้งหลายทุกคนก็ต้องทำงานเวลาทำการงานถ้าขาดสติเราจะเห็นได้ชัดทำกับเครื่องกลเครื่องยนต์ก็ดีลงกึงที่ไหนลงเลื่อยก็เหมือนกันถ้าขาดสติในการทำงานเดี๋ยวเครื่องกลเครื่องยนต์ก็จะตัดมือตัดแขนตัดที่โน้นที่เราได้ยินบ่อยๆเพราะอะไรเพราะคนขาดสติในการทำงานก็เห็นได้ชัดการฟันมีดฟันขวานตีตะปูเลื่อยไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราเห็นไหมคนตีตะปูถ้าเราขาดสติก็จะไปตีหัวแม่มือของตนเองให้เจ็บปวดได้นี่ก็ให้เห็นชัดการฟันมีดฟันขวานก็เหมือนกันคนที่ขาดสติย้อมไปฟันมือตนเองเพราะไม่ระมัดระวังนี่ขาดสติในการฟันมีดฟันขวานเราเห็นได้ชัดในการที่บุคคลที่ขาดสติในการทำงานด้วยมือของตนเองถ้าเขียนหนังสือก็เหมือนกันถ้าขาดสติมันก็จะไม่เป็นแถวไม่รู้จักใส่ที่โน่นที่นี่ไม่รู้จักสระอะไรมันขาดตกบกพร่องก็คนขาดสติกันทั้งนั้น
การขาดสติการทำงานทั้งหลายมันมีโทษการขับรถขับเรือในปัจจุบันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญคนที่ขาดสติขับรถขับเรือไปที่ไหนเราเห็นได้ชัดเลยทีเดียวว่ามันจะชนโน้นชนนี่ตกหลุมตกบ่อตกถนนหนทางตกสะพานที่โน้นที่นี่เพราะอะไรเขาตกสะพานไปก็เพราะอะไรเพราะขาดสติในการขับรถไปตามถนนหนทางชนเพื่อนชนฝูงก็ดีก็มีแต่ขาดสติกันทั้งนั้นนี่เป็นจุดหมายใจใหญ่ใจควมเลยทีเดียวคนที่ขาดสติมีโทษแทบทุกวันเลยทีเดียวในจังหวัดต่างๆหรือในเมืองกรุงของเรานี้รถชนกันอยู่ที่โน้นที่นี้มันเป็นเพราะอะไรเพราะไม่ได้ฝึกสติของตนเองมันขาดมันไม่รอบคอบมันไม่จดจ่ออยู่มันจึงผิดพลาดไปอย่างนี้เราเห็นในชัดในการที่ว่าคนขาดสติมีโทษในการทำงานแล้วทำงานอะไรก็ตามมากมายหลายอย่างในการทำงานของพวกเราทั้งหลายไม่จะเป็นแพทย์เป็นหมอการผ่าตัดก็ดีฉีดยูฉีดยาคนขาดสติต้องผิดพลาดในการฉีดยาการผ่าตัดต่างๆแม้มากมายเลยทีเดียวการที่บุคคลที่ขาดสติในการทำงานก็ไม่ต้องพรรณนามากเพราะมันมีมากอย่างเหลือเกินนี้อย่างหนึ่งในการทำงานด้านร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายเราเห็นแล้วว่าคนขาดสติทำงานล้างถ้วยล้างชามล้างแก้วก็เหมือนกันถ้าขาดสติแล้วจะทำให้แก้วนั้นแตกไปล้างแก้วล้างถ้วยล้างชามจานกระเบื้องมันก็ชนกันก็แตกก็มีแต่คนขาดสติกันทั้งนั้นเลยทีเดียวเราเห็นได้ชัดนี่มีโทษอย่างนี้อย่างหนึ่งวันนี้การขาดสติในการพูดนี่เป็นจุดสำคัญมากเลยทีเดียวเราพิจารณาดูสิคนพูดจาปราศัยใครก็มีปากเหมือนกันทั้งผู้หญิงและผู้ชายในเมืองนอกเมืองนาเมืองไทยก็ช่างภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลายการที่คนไม่มีสติควบคุมการคำพูดของตนเองย่อมพูดไปตามอำนาจของกิเลสพูดไปตามอำนาจของความโกรธเมื่อความโกรธเกิดขึ้นก็พูดไปตามอำนาจของความโกรธมันก็ผิดพลาดการพูดจาปราศัยกันอยู่ที่ใดก็ดีคนมันมีปากมันต้องพูดกันมันต้องมีหมู่มีฝูงถ้าหากเราไม่มีสติของเราขาดแล้วพูดไปตามอำเภอใจของอำนาจของกิเลสกันทั้งนั้นมันจึงผิดเถียงทุบตีฆ่าฟันรันแทงกันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรก็เพราะขาดสติในการพูดอันนี้พูดแล้วย่อๆในครอบครัวใดก็ดีกลุ่มใดชนใดสำนักงานใดอยู่ที่ไหนไปประชุมกันอยู่ที่ไหนก็ดีเถียงกันอยู่ลุกหนีจากเก้าอี้หรือบางทีก็อาจจะทุบจะตีกันเถียงกันไม่ลงรอยกันเลยทีเดียวความเห็นไม่ตรงกันเพราะการพูดจาปราศัยนี้คนขาดสติเราจึงพูดดังขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าพูดกระทบกระทั่งกระเทือนคนอื่นกระแทกคนอื่นไม่ได้คิดไม่ได้ยับยั้งจิตใจของตนเองที่คิดออกมายับยั้งคำพูดก็ไม่ได้ยับยั้งปากก็ไม่ได้เขาเรียกว่าปากไม่มีเบรกไม่มีสติเบรกคืออะไรคือสติมันเบรกไม่อยู่เป็นอย่างนี้จึงทำให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รับความทุกข์อยู่ด้วยการที่พูดจาปราศัยเป็นส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้เราเห็นไหมเราไปที่ไหนมาที่ไหนก็ดีก็พูดจาปราศัยกันอยู่สถานที่แห่งใดบางทีไปวัดไปวาหน้าที่จะพูดเรื่องธรรมะธรรมโมก็ขนเรื่องราวในบ้านในช่องของตนเองไปพูดกันไปคุยกันพูดเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นในวัดในวาก็มีเยอะแยะไปชุมกันอยู่ที่ไหนก็พูดแต่เรื่องที่ไม่ดีกระทบกระทั่งกระเทือนกันนินทานานาต่างๆซึ่งกันและกันอันนี้แหละคนขาดสติย่อมเป็นอย่างนี้ในการพูดมันมีโทษเราเห็นไหมถ้าเริ่มต้นคนจะทุบจะตีกันอยู่ในคับในบาร์ในสถานที่โน้นที่นี่หรือสภาผู้แทนราษฎรประชุมกันอยู่ไหนกระทรวงการต่างประเทศอะไรรัฐมนตรีต่างประเทศประชุมกันอยู่ที่ไหนก็ดีนะเมื่อพูดจาปราศัยขาดสติแล้วมันไม่ลงรอยกันพูดดังขึ้นก็ต้องยกสิ่งยกของทุบตีกันขึ้นมามีระเบิดมีปืนอะไรเกิดขึ้นถ้าพูดไม่ลงรอยกันประชุมกันต่างๆเราดูสิกระทรวงพูดถึงว่ารัฐมนตรีต่างประเทศประชุมประเทศนั้นประเทศนี้อยากให้บ้านเมืองอยู่มีความสงบสามัคคีสนิทสนมกลมเกลียวกัน
ฝ่ายหนึ่งพูดอย่างหนึ่งฝ่ายหนึ่งพูดอย่างหนึ่งไม่ลงรอยกันลบลาฆ่าฟันกันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรบ้านใกล้เคียงของเราก็เห็นได้ชัดก็เพราะปากนี่เป็นเรื่องสำคัญก่อนจึงได้ลบลาฆ่าฟันกันนี่แหละคนขาดสติในการควบคุมการคำพูดวันนี้ในด้านจิตใจวันนี้ของพวกเราท่านทั้งหลายก็จะฝึกฝนอบรมจิตใจของตนนั้นเพราะสติของเราอ่อนไม่สามารถที่จะประคองจิตใจควบคุมจิตใจได้มารู้จิตใจของตนคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้คิดเหตุอะไรขึ้นมาภายในจิตก็ไม่รู้ไม่เข้าใจคิดไปเรื่อยๆนั่งอยู่นี้ยังคิดถึงบ้านบางคนอาจจะคิดถึงคนนั้นคนนี้ว่าให้ตนอย่างนั้นอย่างนี้บางคนอาจจะคิดว่าคนนั้นฉ้อโกงเราอย่างนั้นอย่างนี้บางคนอาจจะคิดว่าเขาอยากทุบอยากตีเราอย่างโน้นอย่างนี้มันคิดอยู่เราคิดไปมันก็ยิ่งทุกข์มันก็ยิ่งวุ่นวายแต่เราไม่เข้าใจในความคิดของตนเองเพราะอะไรเพราะเราไม่มีสติพิจารณาดูความคิดของตนเองก็เลยคิดไปเรื่อยๆคิดไปไม่หยุดคิดไปเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความทุกข์มากเท่านั้นคนคิดมากก็ทุกข์มากคิดมากเข้าไปก็ปวดศีรษะมากขึ้นปวดศีรษะมากขึ้นก็ต้องถามหาโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนมันปวดศีรษะอยู่ที่ไหนคนทุกวันนี้มันวุ่นวายทุกข์ยากลำบากก็เพราะอะไรเพราะการคิดคิดไม่มีสติยับยั้งความคิดของตนเองไม่ได้ก็คิดไปเรื่อยๆจนเกิดทุกข์เกิดยากเกิดลำบากอยู่ไม่ได้มีความสุขอะไรนั่งรถจิบรถเก๋งก็ดีอยู่ในห้องแอร์ที่ไหนบ้านหลังใหญ่หลังหลวงแค่ไหนก็ดีก็ยังไม่มีความสุขอยู่สักทีโอ้ยเพราะอะไรก็เพราะเราไม่มีสติยับยั้งจิตใจของตนเองมันคิดไปเรื่อยเปื่อยไปตามอำนาจอำเภอของกิเลสอันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญพวกเราทั้งหลายมันมีโทษไหมมันนี่เรายืนเดินนั่งนอนไม่มีสติมันมีโทษไหมสติขาดเห็นโทษของมันไหมทุกคนเคยเห็นไหมเห็นตนเองผิดพลาดไหมนี่แหละการพูดจาปราศัยของพวกเราท่านทั้งหลายถ้าหากเราพูดขาดสติแล้วมันมีภัยเกิดขึ้นไหมมันลบลาฆ่าฟันทุบตีกันไหมมันเดือดร้อนไหมผลสะท้อนย้อนขึ้นมาหาตนเองมันเดือดร้อนไหมเราควรคงจะได้รับมาแทบทุกคนแล้วไม่มากก็น้อยเรื่องอย่างนี้เพราะเราขาดสติการคิดในจิตในใจทุกคนก็มีความคิดเหมือนกันมันเคยคิดทุกข์คิดยากคิดลำบากนั่งโศกเศร้าโศกาดูนร้องห่มร้องไห้บางทีคิดไม่มีประตูจะไปตัดสินใจไปในทางที่ไม่ดีเพราะมันไม่มีสติสติมันขาดมากคนบางคนตัดสินใจฆ่าตนเองตายกินยาตายยิงตนเองตายผูกคอตายกระโดดน้ำตายอะไรทั้งหลายเหล่านี้นะเพราะอะไรเพราะเราขาดสติยับยั้งความคิดของตนเองก็เลยมีโทษมืดมนอนตการไม่ใช่มืด8 ด้านมันมืดเป็น1,000 ด้านเลยลืมสภาวะของตนเองนี่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าสูงจะทำเอาคุณงามความดีก็เลยไปฆ่ามันทิ้งเสียเปล่าประโยชน์เลยทีเดียวไม่ได้อะไรถ้าว่าจะฆ่าไปแล้วตายไปแล้วมันจะพ้นทุกข์มันก็ยิ่งจะทุกข์เพราะมันกำลังทุกข์อยู่มันจะไปเกิดอีกมันจะทุกข์มากกว่าเดิมเราต้องเห็นโทษอย่างนี้คนที่ขาดสติเหตุฉะนั้นหากเราเห็นแล้วว่ามันมีโทษแล้วอย่างนี้ควรจะฝึกฝนอบรมอย่างไรเป็นข้อที่สำคัญเราจะฝึกสติของเราเป็นจุดหมายใจความใหญ่การฝึกสติในการยืนเรากำลังยืนอยู่เราต้องระลึกว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังยืนไปยืนอยู่ที่ไหนยืนอยู่บนที่สูงก็ตามยืนอยู่ริมที่ไหนก็ตามไปยืนอยู่ในรถในเรืออยู่ที่ไหนเราต้องเป็นผู้ระลึกอยู่ว่าเรากำลังยืนอยู่เราต้องมีสติประคองร่างของตนเองให้นิ่งอยู่นี่การฝึกสติมันก็ไม่ผิดพลาดไม่ล้มไปที่ไหนไม่ทับกับอะไรนี่เรียกว่าการฝึกสติในการยืนการเดินก็เหมือนกันถ้าเราระลึกอยู่ว่ากำลังก้าวขากำลังเดินเราเดินไปตามถนนหนทางอย่างนี้เห็นหลุมเห็นบ่อเห็นของที่จะเหยียบเป็นขวกเป็นหนามอะไรของที่สกปรกเป็นหลุมเป็นบ่อจะตกลงไปเรามีสติเรารู้อยู่ระลึกอยู่ว่าเราเดินอยู่เราก็ต้องรู้จักว่าหลีกไปได้นี่การเดินลงบันไดก็รู้จักตนเองกำลังเดินลงเดินขึ้นก็รู้จักกำลังเดินขึ้นเดินไปที่ไหนมันจะชนตรงนั้นตรงนี้เราก็รู้จักว่ามันจะชนตรงนั้นตรงนี้
เราระลึกอยู่ตลอดว่าเรากำลังเดินไปอยู่แล้วต้องมองดูอยู่ระลึกอยู่มันก็ไม่ผิดพลาดในการเดินเราพิจารณาให้เข้าใจอย่างนี้ว่าคนเดินมีสติไม่ผิดพลาดแม้จะเดินอยู่บนสูงตึกขนาดหลายชั้นก็ตามขนาด60 ชั้นหรือ80 ชั้นถึง90 กว่าชั้นอย่างนี้เขาจะเดินทำงานอยู่ข้างบนคนมีสติไม่ตกลงมาเพราะอะไรแม้เดินกระดานแผ่นเดียวหน้า6แค่นั้นเขาก็เดินได้เพราะเขามีสติประคองร่างของเขากันในการเดินเขาสำนึกเขาระลึกอยู่ตลอดมันไม่ผิดพลาดไม่ตกลงมาก็เพราะมีสติอันนี้เราก็ควรพิจารณาว่าเราทุกคนควรที่จะฝึกสตินี้ให้รู้จักอริยบทในการเดินอยู่วันนี้นั่งเราจะนั่งลงที่ไหนเราก็พิจารณาก่อนว่าจะนั่งลงเก้าอี้ที่นี่หรือนั่งลงในสถานที่นี่มันเป็นอย่างไรในสถานหนึ่งเก้าอี้มันดีไหมหรือควรไหมที่ตนเองจะไปนั่งในสถานที่ประชุมตรงนั้นผู้ใหญ่อยู่ทางหน้าตนเองนี่ระดับใต้ลงมาแล้วจะนั่งที่ไหนต้องดูที่เราจะนั่งตามระดับเหมือนภิกษุสามเณรท่านนั่งท่านเคารพซึ่งกันและกันนั้นท่านต้องนั่งตามระดับพรรษาใครบวชก่อน5 นาทีคนนั้นต้องนั่งทางหน้าถ้าหากพระภิกษุสามเณรไม่เข้าใจไม่ได้ศึกษาไม่เคารพผู้ที่บวชก่อนจะหนุ่มจะน้อยก็ดีเท่าแก่ก็ดีแล้วนี่ว่าคนมีมานะทิฏฐิคนไม่มีสติระลึกตนเองว่าตนเองอยู่ในสภาพอะไรเนี่ยเราต้องควรอย่างนั้นญาติโยมก็เหมือนกันเรามีฐานะอะไรเราต้องรู้จักว่าเราอยู่ขั้นไหนในที่ประชุมนั้นมีผู้ใหญ่จะนั่งแถวหน้าระดับต่อมาคนไหนเขาจะนั่งเราอยู่ระดับลงมาเราจะนั่งที่ไหนเราต้องรู้จักกาลเทศะในการนั่งนี่คนมีสติเป็นอย่างนี้วันนี้เวลาจะนั่งลงเก้าอี้ต้องดูขาเก้าอี้ซะก่อนว่าควรนั่งลงเบาๆหรือว่าเก้าอี้ขาดีไหมถ้ามันดีก็ค่อยนั่งลงระมัดระวังดูหน้าดูหลังซะก่อนว่านั่งลงนี้มันจะไม่ล้มใส่เพื่อนใส่ฝูงหรือเมื่อนั่งลงเรียบร้อยมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะคนมีสตินี่หัดสติในการนั่งมันไม่ผิดพลาดไม่ล้มไปไหนมาไหนนั่งประคองร่างของตนเองอยู่ให้มันตรงๆอยู่นั้นไม่กระดุกกระดิกเหมือนคนเมาเหล้าพาเก้าอี้ล้มทับเพื่อนทับฝูงอะไรเพราะอะไรเพราะฝึกสติในการนั่งรู้ในการนั่งนี่อย่างหนึ่งจะมีผลเปลี่ยนมีประโยชน์ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นอะไรในการนั่งการนอนแบบนี้เราจะนอนลงในเตียงเราต้องค่อยๆนอนลงไปหรือเราจะดูซะก่อนว่าขาเตียงดีไหมแม่แค่เตียงดีไหมมันจะหลุดไหมเราต้องดูจับดูซะก่อนพิจารณาดูซะก่อนนึกค่อยนอนลงไปมันจึงไม่ผิดพลาดถ้าเราค่อยๆนอนลงไปถ้ามีของแข็งของคมอยู่ในเตียงนั้นเรารู้มันจะปักเรารู้จักเราก็ต้องคืนได้อันนี้คนมีสติในการนอนก็จะไม่ผิดพลาดเหมือนกันเราเห็นได้ชัดว่ามันนำความสุขมาให้คนการฝึกสติไปรอบคอบในการยืนเดินนั่งนอนเหตุฉะนั้นบางวัดบางวาท่านจึงให้พิจารณาในการยืนเดินนั่งนอนทำอะไรอันนี้มีแต่การฝึกสติทั้งนั้นต้องการสติวัดไหนอาจารย์ไหนสอนท่านฝึกอยากให้ฝึกเป็นผู้มีสติมากใครมีสติมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดียิ่งดีมากนะบัดนี้ในการทำงานเราจะทำงานด้วยกายเราจะทำในเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรต่างๆกลไกต่างๆทำกันกับไฟฟ้าหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างการก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนี้ถ้าเรามีสติแล้วมันไม่ผิดพลาดในการทำงานในสิ่งนั้นเว้นจากว่ามันเหลือวิสัยเราล่างแก้วล่างตามก็เหมือนกันถ้ามีสติโอ้แก้วนี่มันแตกง่ายมันชนกันมันแตกง่ายเรามีสัมปชัญญะคุมรู้ตัวเมื่อเราระลึกว่าเราจะจับแก้วสัมปชัญญะความรู้ตัวว่าแก้วนี่มันแตกเร็วเราก็ต้องจับให้แน่นให้ระมัดระวังอย่ามันชนกันหรือให้มันหลุดมืออันนี้คนมีสติแก้วนั้นก็จะไม่แตกสักทีดูเราเห็นได้ชัดว่าคนมีสติไปล้างถ้วยล้างชามล้างแก้วก็ดีแก้วจะไม่แตกชามจะไม่แตกแม้ใบเดียวเลยทีเดียวเป็น10 ปีมันก็ไม่แตกถ้าคนมีสติคนไม่มีสติมันจึงแตกมันหลุดมือมันชนกันเราเห็นได้อีกทีหนึ่งแบบนี้คนทำการงานฟันมีดฟันขวานก็เหมือนกันตีตะปูเหมือนกัน
คนมีสติตีตะปูไม่ตีมือของตนเองเพราะเขามีสติจดจ่อในการจะตีตรงนั้นเนี่ยเขามีสติอยู่คนฟันมีดก็เหมือนกันเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นร้านอาหารการกินอยู่ที่ไหนทำอาหารก็เหมือนกันคนมีสตินี่เขาไม่ฟันมือตนเองฟันผักฟันเนื้อฟันอะไรไม่ฟันมือของตนเองทั้งนั้นเพราะเขามีสติจดจ่ออยู่กับการทำงานของเขานี่แหละเรียกว่ามันมีคุณคือไม่มีโทษเกิดขึ้นคนฝึกสติในการทำงานเรามองเห็นเลยชัดอีกอย่างหนึ่งวันนี้การขับรถเป็นจุดที่สำคัญในปัจจุบันคนที่มีสติเขารู้จักขับรถนี่ที่นี่ชุมชนควรช้าลงที่นี่ควรเลี้ยวเขารู้จักที่นี่ควรเร็วเขารู้จักที่นี่มันจะชนคนอื่นรู้จักเขารอบครอบในการดูเบรกดูอะไรเนี่ยเขามีมือจับพวงมาลัยอยู่ตีนเท้าเขาก็ต้องการอยู่กับเบรกกับอะไรเขารู้จักสายตาก็มีจดจ่ออยู่กับถนนหนทางวิ่งรถควรช้าควรเร็วรู้ควรโค้งที่ไหนรู้มีสติประคองรถอยู่ตลอดเลยทีเดียวก็ถึงจุดหมายปลายทางได้คนรู้จักคนมีสติในการขับรถถ้าเว้นจากคนอื่นจะมาชนเท่านั้นเองหรือว่าเครื่องรถนั้นมันสำรุดจริงๆจนมันเอาไม่ไหวมันจึงจะผิดพลาดถ้ารถมันดีๆนี่ไม่ชนใครแน่นอนคนมีสติขับรถขับเรือไปที่ไหนแห่งหนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ดีเราเห็นได้คนขับเครื่องบินขับเรือไปในน้ำก็เหมือนกันไม่ชนโขดหินที่ไหนเขามีสติในการประคองเรือของเขาไปตามทะเลก็เหมือนกันนี่แหละเป็นจุดหมายปลายทางที่เราจะควรฝึกการทำงานของเราด้วยกายมันจึงจะไม่ผิดพลาดยึดปักถักร้อยอะไรก็ดีทำเสริมสวยอะไรต่างๆขอให้เป็นผู้มีสติอย่าให้ขาดสติหรือมันจะผิดพลาดสิ่งของต่างๆที่เรากระทำอยู่นั้นมันจะไล่ค่าไล่ประโยชน์เราควรฝึกสติทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ในการทำงานทุกชิ้นทุกอันแล้วผลคืออะไรคือความสุขเกิดขึ้นมาในการทำงานวันนี้การพูดให้มีสติเราพิจารณาดูก่อนว่าเราจะพูดเรื่องอะไรพูดขึ้นไปจะพูดมันมากเกินไปหรือมันจะน้อยเกินไปเราก็พิจารณาในสถานที่นั้นควรพูดเรื่องอะไรเราต้องคิดซะก่อนพิจารณาก่อนควรพูดไหมเรื่องอย่างนั้นในสถานที่นั้นต้องไตร่ตรองซะก่อนอย่าพูดออกไปตามอำนาจของกิเลสอย่าพูดไปตามความโกรธต้องยับยั้งต้องมีเบรกเอาไว้เสียก่อนพิจารณาพูดออกไปนี้จะมีประโยชน์ไหมแก่คนฟังไหมหรืออยู่ด้วยกันคุณค่าของการพูดจะมีประโยชน์ไหมหรือมันจะกระทบกระเทือนคนอื่นถ้าไม่มีความเดือดร้อนผลสะท้อนย้อนมาจะทำให้เรามีความทุกข์ด้วยเมื่อคนอื่นมีความทุกข์เราต้องพิจารณาในคำพูดของตนเองอันนี้ให้พวกเราท่านทั้งหลายพิจารณาดูเราพูดอยู่ในบ้านในช่องก็ดีฝึกสอนลูกหลานก็เหมือนกันครูบาอาจารย์ฝึกสอนนักเรียนนักศึกษาบัณฑิตทั้งหลายต้องพิจารณาดูซะก่อนว่าการท่านพูดจาปราศัยสอนอะไรควรสอนอะไรไม่ควรสอนเราควรพิจารณาในสถานที่นั้นด้วยให้มีสติระลึกตัวกำกับในการพูดจาปราศัยของตนเองอยู่ตลอดมันจึงจะไม่ผิดพลาดไม่เดือดร้อนเกิดขึ้นนี่คนเราทุกคนนี้มันขาดสติมากเลยทีเดียวมันจึงมีโทษวุ่นวายมีความทุกข์อยู่ถ้าหากเรามีสติคุมคำพูดของเราแล้วเราควรพูดน้อยหรือควรพูดมากบางคนพูดมากก็ว่ามากไปเหมือนครูบาอาจารย์เทศเนี่ยถ้าเทศยาวก็ว่ายาวไปถ้าเทศน้อยก็น้อยไปไม่เข้าใจทำยังไงมันจึงจะพอดีกับกิเลสของคนก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งเหตุฉะนั้นธรรมะถ้าหากเราพูดนานสมควรแต่มันสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์แต่กิเลสของคนไม่อยากฟังนั้นมันเป็นกิเลสที่ไม่ชอบกันกับธรรมะเพราะกิเลสกับธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นมันเป็นคู่อริกันมันตัดกันหรือว่ามันกระทบกันมันตีกันว่าอย่างนั้นก็แล้วกันธรรมะกับกิเลสมันตีกันถ้าเรามาพิจารณาดูแล้วว่าก็เหมือนกับบุคคลที่ดื่มเหล้าเราห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าเนี่ยมันตีกิเลสเลยทีเดียวมันตีกันแล้วมันผิดเถียงกันเลยทีเดียวมันก็ไม่ชอบเพราะมันชอบต่ำจิตใจมันก็ชอบต่ำด้วยอันนี้แหละเป็นข้อสำคัญที่พวกเราท่านทั้งหลายในการพูดจาปราศัยให้ไตร่ตรองไข้ควร
พินิจพิจารณาเสียก่อนจึงพูดจะพูดเรื่องอะไรถ้าไม่ควรพูดอย่าพูดต่อไปดีที่สุดถ้าสิ่งที่ควรพูดให้มีประโยชน์เราจึงพูดดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนไว้ในวจีทุจริตหรือสุจริต4อย่างก็พูดถึงว่าท่านอยากให้พูดตั้งแต่คำมีเป็นสุจริตผู้พูดจาปราศัยให้มีคำซื่อสัตย์ต่อกันคนเรานี้ถ้าพูดจาปราศัยที่ไหนให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันตรงไปตรงมาแล้วนั่นเป็นจุดสำคัญเลยว่าหาจิตรับรองไว้ว่าสัจจังเวอมตาวาจาคำสัตย์แลเป็นวาจาที่ไม่ตายแม้บุคคลนั้นพูดคุณงามความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อคนอื่นแม้จะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ก็ดีพูดแล้วคนนั้นตายไปก็ยังระลึกถึงอยู่ว่าคนนั้นพูดจริงพูดมีความซื่อสัตย์สุจริตยกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราท่านทั้งหลายได้ตัดธรรมเทศนาไว้แล้วทรงชี้แจงแสดงธรรมไว้แล้วไม่โกหกใครพูดของจริงออกมาให้ฟังเมื่อท่านตัดออกมาแล้วนั่น 2,000 กว่าปีมาแล้วยังไม่จืดจางพวกเราท่านทั้งหลายพนักงานแล้วก็โจมตีกันว่าอย่างโน้นอย่างนี้นินทากันก็ตรงนี้สิสำนักงานมันไม่เจริญมันแตกแยกกันอยู่ตลอดเลยตัวอาตมาผู้เทศนี่ได้ยินมากที่เหลือเกินนี่เงินหลายสำนักงานในเมืองกรุงของเราเมืองนอกก็เหมือนกันเยอะแยะเลยนอกในจังหวัดต่างๆเดี๋ยวก็ไปร้องทุกข์กับอาตมาเยอะแยะโอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยคนนั้นโจมตีคนนี้โจมตีกรุ๊ปนั้นกรุ๊ปนี่แหมทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะการพูดส่อเสียดนี่มันเป็นของที่เดือดร้อนทำให้แตกสามัคคีกันลองดูซิคนที่แตกสามัคคีกันนี่ทำอะไรไม่เป็นปึกแผ่นแน่นหนาเลยทีเดียวในครอบครัวใดถ้าแตกสามัคคีกันพ่อแม่ก็ไม่ถูกกันลูกเต้าไม่ถูกกันลงไปแล้วครอบครัวนั้นมีอะไรมีความทุกข์เป็นผลออกมาประเทศใดเมืองใดก็ดีกลุ่มใดชนใดไม่สามัคคีกันกลุ่มนั้นชนนั้นก็ไม่ทำงานไม่ลุล่วงไปด้วยดีเพราะอะไรเพราะไม่สามัคคีกันประเทศใดเมืองใดแล้วไม่สามัคคีกันโอ้ยศึกสงครามเขามาลบเอาแป๊บเดียวแล้วเหยียบย่ำเอาง่ายๆเพราะอะไรเพราะไม่สามัคคีกันมันก็ไม่หนักแน่นมั่นคงมันก็ละหลวมก็ปล่อยไปใครจะทำยังไงไปมันไม่เข้ากันแตกสามัคคีกันความทุกข์ก็เป็นผลออกมานี่เราเห็นได้ชัดพระพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเรานั้นพูดจาปราศัยอยู่ที่ไหนให้สนิทสนมกลมเกลียวกันเหมือนเรามาในสถานที่นี่มีศรัทธาทุกคนมีศรัทธามั่นใจทุกคนที่มีสามัคคีมาทำบุญทำกุศลจิตใจก็มุ่งอยากทำคุณงามความดีกันทั้งนั้นก็เลยสามัคคีกันได้พร้อมเพรียงกันได้ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยความเคารพด้วยความสงบด้วยความเป็นผู้มีศรัทธาด้วยความเป็นผู้ตั้งสติจดจ่อในการฟังธรรมเพื่อจะนำเอาข้อธรรมนั้นไปปฏิบัติฝึกหัดตนเองเรียกว่าอยู่ในความสามัคคีด้วยความสงบมันก็มีความสุขครอบครัวสงบก็มีความสุขบ้านเมืองสงบก็มีความสุขประเทศใดเมืองใดสงบก็มีความสุขร่างกายของคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมันสงบก็สุขถ้าจิตใจของเราสงบแหมมันจะสุขแค่ไหนมันก็ยิ่งสุขมากขึ้นไปอีกเพราะความสงบเป็นความสุขมากพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนั้นนี่แหละการที่พวกเราท่านทั้งหลายจะพูดจาปราศัยกันที่ใดก็ให้มีความสามัคคีสนิทสนมกลมเกลียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราจะไปทอดผ้าป่าไปทอดกฐินที่ไหนทำบุญอะไรที่ไหนพูดจาปราศัยให้ช่วยกันให้สนิทสนมกลมเกลียวกันอย่าไปติฉินนินทากันอย่างโน้นอย่างนี้ใครทานมากใครทานน้อยทานเงินทานทองทานสิ่งทานของก็ดีอย่าไปพูดแล้วแต่ศรัทธาของตนเองต้องมีสติรู้เท่าทันกับเหตุการณ์นั้นมันจึงจะมีความสุขและก็ทำการงานด้วยกันด้วยความสามัคคีเมื่อทำการงานด้วยความสามัคคีแล้วความสุขเป็นผลออกมาให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รับมีอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านให้มีสามัคคีนั่นอีกอย่างหนึ่งวันนี้การพูดจาปราศัยนั้นท่านไม่ให้พูดคำหยาบคายและเคืองหูของบุคคลอื่นไม่ให้ด่าซาดด่าตระกูลใครไม่ให้กระทบกระทั่งกระเทือนใครให้พูดจาไพเราะสนอหูแล้วก็พูดให้มีศีลมีธรรมให้มีเหตุมีผลมีประโยชน์สิ่งที่บุคคลที่จะนำเอาคำพูดของเราไปปฏิบัติแล้วมันมีประโยชน์ท่านพูดอย่างนี้
คนมันชอบทุกคนเราพูดจาปราศัยที่ไพเราะไปสนองหูแต่ตนเองก็ยังไปกระทบกระทั่งคนอื่นอยู่ยังด่าคนอื่นอยู่คนอื่นเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นด่าเราก็ยังด่าคนอื่นเมื่อคนอื่นจะด่าเราก็ไม่อยากให้ด่าเหมือนกันเราก็พิจารณาน้อมเข้ามาสู่ตนเองสิเราต้องพูดสิ่งที่มันไพเราะสนองหูจะพูดภาษาใดก็ตามพูดหาเลือกคำมาพูดนั่นให้มันไพเราะสนองหูสนิทสนมกลมเกลียวดื่มด่ำในจิตใจพูดแล้วเมื่อออกไปแล้วก็ยังอยากฟังอีกอยู่อันนั้นแหละคำพูดที่เป็นประโยชน์นะบัดนี้พูดเพ้อเจ้อเลวไหลคุยกันอยู่ที่ไหนไม่มีสาระประโยชน์อะไรคุยทั้งวันทั้งคืนคุยอยู่โน้นอยู่นี่เรื่องอะไรก็ไม่มีประโยชน์แต่จะก่อทุกข์ให้เกิดอยู่ตลอดเลยทีเดียวทั้งเสียเวลาอีกด้วยท่านก็ไม่ให้พูดพระพุทธเจ้าให้ระงับไว้ให้พูดเรื่องราวอะไรมันมีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์ชักชวนกันมาทำบุญทำทานการกุศลหรือชักชวนกันไปรักษาศีลหรือชักชวนกันไปเจริญเมตตาภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจหรือชักชวนกันทำการทำงานราชการต่างๆบริษัทห้างร้านค้าที่ไหนก็ให้ขยันขันแข็งชักชวนไปในทางที่ดีที่จะประกอบให้เกิดให้มีขึ้นให้มีความสุขแก่ตนอันนี้เรียกว่าการพูดจาปราศัยเป็นผู้มีสติในการพูดผลออกมาก็คือความสุขนั่นเองนี่ก็เป็นข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งบัดนี้คิดให้มีสติข้อนี้เป็นจุดใจความการเราที่จะคิดเรื่องอะไรเราต้องพิจารณาเป็นผู้มีสติระลึกว่าเราจะคิดอะไรพอคิดออกมาเราคิดเรื่องอะไรคิดมีเหตุไปมีผลมีประโยชน์อย่างไรถ้าเราคิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาแล้วผลออกมามันจะเป็นยังไงควรพิจารณาก่อนแต่แท้ที่จริงคนคิดไม่มีสติมันจึงนำทุกข์มาให้ในความคิดของตนเองคนจะฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้เป็นสมาธิก็เหมือนกันก็ต้องเป็นผู้ฝึกสติเสียก่อนสัมปชัญญะความรู้ตัวเสียก่อนถ้าไม่ฝึกอันนี้มันทำไม่ได้ต้องฝึกสติให้มากระลึกรู้จักว่าตนเองคิดเรื่องอะไรคิดจิตของเราอยู่ที่ไหนคิดเรื่องอดีตหรืออนาคตให้รู้เหตุของมันคิดขึ้นมาแล้วโอ้คิดเหตุนี้ผลออกมาไม่ดีก็ยับยั้งไว้เบรกไว้มีสติเขาห้ามไว้สติเขาห้ามอย่าคิดเรื่องอย่างนี้ผลมันออกมามันจะมีความทุกข์บัดนี้ทุกคนก็คงเคยคิดมามากแล้วคิดให้ตนเองมีความทุกข์ยากความลำบากเพราะคิดไม่มีสตินั่นน่ะมันสอนเราแล้วมันเป็นเครื่องสอนเราให้มีความทุกข์แล้วเราก็ควรที่จะระลึกดูสิว่าคิดมาหลายครั้งแล้วมันทุกข์เพราะเหตุนี้ผลมันมีความทุกข์ก็ควรยับยั้งนี่อย่างง่ายๆการฝึกจิตใจแบบง่ายๆต้องฝึกสติให้มากสัมปชัญญะความรู้ตัวให้มากรู้จักความคิดของตนเองเมื่อเราคิดสิ่งนี้คิดแล้วผลมันออกมามันมีความสุขความสบายไม่กระทบกระเทือนใครไม่คิดอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรของบุคคลผู้ใดคิดมีเมตตาอารีต่อกันยึดสนิทสนมกลมเกลียวกันคิดอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นฝูงคิดแล้วมีความสุขคิดอย่างนี้มีความสุขคิดทำบุญทำกุศลก็ดีมันมีความสุขคิดรักษาศีลเมื่อรักษาศีลดีแล้วศีลจะรักษาเราจะมีความสุขก็รู้จักคิดดูแล้วคิดนั่งเจริญเมตตาภาวนานี้คิดแล้วถ้าจิตใจของเราสงบระงับเป็นสมาธิดีมันจะมีความสุขเกิดขึ้นอันนี้เราก็ต้องเป็นผู้มีสติปัญญาพิจารณาในความคิดของตนเองเหตุฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ดีมีการเทศนาในวันนี้อาตมาก็อยากให้คนฝึกฝนอบรมสตินี่เป็นส่วนใหญ่ในเบื้องต้นการจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราคิดมีสติแล้วเราคิดอะไรจะทำอะไรเป็นผลที่มาให้คุณงามความดีให้มีความสุขได้จุดมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นอยากให้ฝึกฝนอบรมจิตใจเพราะอะไรเพราะจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญใจเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าใจของเราไม่ดีแล้วมันสามารถให้เราพูดไม่ดีทำการงานด้วยร่างกายก็ไม่ดีนี่เป็นจุดสำคัญอยู่ตรงนี้จึงเป็นจุดหมายปลายทางที่เราจะควรฝึกฝนอบรมจิตใจของตนนั้นให้ไปในทางที่ดีไปในทางที่มีประโยชน์ไปในทางที่มีความสุขคิดไปในทางที่มีความสุขความสบายไม่ใช่เอาเปรียบคนอื่นนะแต่แท้ที่จริงแล้ว
เราควรที่จะฝึกตนท่านให้ฝึกตนคนรักตนต้องฝึกตนเองอย่าไปฝึกคนอื่นก่อนฝึกตนเองต้องฝึกตนเองเสียก่อนจึงไปสอนคนอื่นถ้าเรามาเปรียบเทียบดูเลยว่าจะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผู้ใหญ่ในสำนักงานไหนถ้าหากว่าผู้ใหญ่เป็นผู้ว่าการก็ดีอยู่ในสถานที่โน้นที่นี่เป็นผู้อำนวยการที่โน้นที่นี่อยู่ในสำนักงานใหญ่ๆแล้วถ้าคนนั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรมฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองดีก็จะพูดออกมาในทางที่ดีที่งามทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะจิตใจท่านดีจิตใจท่านมีศีลมีธรรมจิตใจท่านมีศาสนาเป็นเครื่องฝังอยู่ในใจแล้วท่านจะพูดออกมาในทางที่ดีเราจะพาพวกเราท่านทั้งหลายทำงานก็ดีนี่แหละเป็นจุดที่สำคัญแม่พ่อแม่ก็เหมือนกันถ้าเราจะฝึกฝนอบรมลูกของเราให้เป็นลูกที่ดีก็ต้องพ่อแม่เป็นแบบฉบับที่ดีพ่อแม่เป็นคนดีเสียพูดจาปราศัยกันอยู่ในความสงบในครอบครัวไม่ผิดไม่เถียงกันไม่ด่ากันอย่างโน้นอย่างนี้พูดเพราะพูดสนอหูต่อลูกต่อเต้าตนเองเขาเกิดขึ้นมาตั้งแต่เล็กนะเขาได้ยินแต่เสียงดีๆเขาเห็นแต่พ่อแม่มีกิริยามารยาทดีๆทั้งนั้นพาเข้าวัดเข้าวาหรือไปหาครูบาอาจารย์ไปหาคนที่เฉลียวฉลาดเราฝึกฝนเขาแต่เล็กๆฝังหัวเขาแต่เล็กๆเรียกว่าฝังความดีให้เขาตั้งแต่เล็กๆแต่เด็กเมื่อหากเราพาเขาไปในทางที่ดีแล้วเขาก็ค่อยจะดีไปด้วยถ้าหากพ่อแม่ไม่ดีก็ไปติฉินนินทาลูกของฉันมันซนลูกของผมมันไม่ดีมันอย่างนั้นอย่างนี้ไปโรงเรียนก็ไม่ไปมันเป็นโจรเป็นขโมยเป็นคนป่นคนจี้อะไรไม่ดีเกเรอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเศษเหล็กเป็นลูกนอกคอกไม่ฟังคำอย่างโน้นอย่างนี้ก็ไปด่าแต่ลูกมันด่าอะไรไปด่าแต่เขาต้องด่าตนเองสิเพราะตนเองนี่ให้เขาเกิดมาแล้วตนเองไม่สอนเขาตนเองไม่เป็นครูที่ดีลูกมันก็คอยจะไม่ดีไปด้วยนี่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้อเสวนาจะพาละนังนี่มงคลนสูตรการไม่คบคนพาลเป็นมงคลปัณฑิตะนันจะเสวนาการคบบัณฑิตเป็นมงคลอันประเสริฐเป็นมงคลอันเลิศนี่แหละบัณฑิตก็คือใครก็คือพ่อคือแม่เป็นครูเป็นอาจารย์สอนลูกก็สอนไปในทางที่ดีเป็นผู้เฉลียวฉลาดสอนลูกไปในทางที่ดีลูกคอยจะดีไปด้วยอาตมาก็เห็นมีมากในกรุงเทพนี่พ่อแม่ที่ดีลูกดีก็มีเยอะแยะเลยทีเดียวแต่ลูกไม่ดีก็เยอะแยะเป็นโจรเป็นขโมยปล้นจี้งัดบ้านงัดช่องงัดรถงัดเรืออยู่ยุ่งเหยิงอยู่ก็ทุกข์ยากลำบากก็เพราะพ่อแม่ฝึกลูกไม่ดีไม่อยู่ใกล้ชิดกันไม่สอนในทางที่ดีลูกก็เลยไปในทางที่ไม่ดีเว้นจากลูกนั้นจะมาทางที่ไม่ดีมาเกิดแล้วเป็นกรรมของเขาฝึกอย่างไรก็ไม่เอาฝึกอย่างไรก็ไม่เอาแต่เราฝึกต้องฉลาดในการฝึกคนถ้าหากเราไปด่ามันเกินไปทุบไปตีมันเกินไปมันก็ยิ่งไม่ดีแล้วต้องฉลาดในการฝึกลูกเต่าของตนเองกุลบุตรกุลธิดาของตนเองมันจะค่อยดีไปด้วยเหมือนกับเราเข้าไปหาบัณฑิตเรานี้ยังไม่เป็นคนดีเมื่อเขาไปหาบัณฑิตเหลือบัณฑิตจะสอนไปในทางที่ดีเราก็คอยจะดีไปด้วยจึงเปรียบเทียบได้ว่าบัณฑิตเหมือนดอกมะลิของหอมเรานี่ยังเป็นคนที่ไม่ดีเหมือนกับตองกล้วยหรือใบตองชนิดอย่างอะไรก็ตามใบไม้อะไรเอาไปห่อดอกมะลิเมื่อเราห่อดอกมะลิไว้แล้วสักครู่หนึ่งเราก็ไปคลี่ใบตองนั้นออกเอาดอกมะลิออกไปหมดเรามาดมดูสิดมใบตองมันก็มีกลิ่นหอมดอกมะลิติดอยู่มีอย่างชั้นใดก็ดีคนเรานี่ยังไม่ดีเราต้องเข้าหาบัณฑิตเป็นคนที่ดีการคบคนนี้เป็นจุดที่สำคัญเราควรพิจารณาก่อนจะไปคบคนนี้มันจะดีไหมจะพาเราเจริญรุ่งเรืองไหมจะพาเราให้มีความสุขความเจริญไหมต้องดูซะก่อนผู้ชายผู้หญิงต้องดูซะก่อนให้ถี่ถ้วนเสียก่อนจึงเข้าไปคบหาสมาคมอย่าหลวมตัวเข้าไปคบง่ายๆถ้าเราหลวมตัวเข้าไปคบง่ายๆเห็นแต่ความมักง่ายผลออกมาแล้วเราจะมีความทุกข์โศกเศร้าโศกาดุลทุกข์ร้องห่มร้องไห้ทุกข์ยากลำบากแก่คนที่เขาหลอกลวงเราทำให้เรานี่
มีความทุกข์ไปด้วยเรียกว่าไปคบคนที่ไม่ดีคนไม่ฉลาดเป็นคนพาลก็พาให้เราไปทำผิดไปทำเสียก็มีความทุกข์เป็นผลถ้าเราไปคบบัณฑิตแล้วโอ้ดูบัณฑิตคนนี้เฉลียวฉลาดกว่าเราว่องไวกว่าเราปฏิบัติตนเองดีกว่าเราต้องปรับตัวตนเองเข้าไปในคนที่ดีเราก็จึงจะเป็นคนดีได้อันนี้แหละพวกเราท่านทั้งหลายให้ควรพิจารณาการที่จะคบคนเมื่อเราคบคนดีแล้วคนดีก็สอนไปในทางที่ดีคบการที่ฝึกฝนอบรมจิตใจก็เหมือนกันเรามีสติเราพิจารณาแล้วเราดูจิตใจของเราก็พิจารณาดูว่าจิตใจคิดเรื่องอะไรให้รู้คิดไปไหนให้รู้จักระลึกดูเลยว่ามันคิดอยู่เรื่องนี้ไม่ดีก็หยุดคิดเสียถ้าเรื่องนี้ดีก็ควรคิดการคิดดีนี่จะคิดหมดวันหมดคืนหลายชั่วโมงมันก็ไม่ปวดศีรษะมีแต่ความสุขเหมือนกับเราทำความสงบนั่งภาวนา3 ชั่วโมงหรือ5 ชั่วโมงหรือ10 ชั่วโมง18 ชั่วโมงอย่างนี้นั่งแล้วมันสบายมันมีความสุขอยู่เพราะอะไรเพราะจิตมันอยู่ในความสุขในทางที่ดีมันมีสติประคองอยู่จิตก็เลยนิ่งอยู่มีความสงบอยู่ไม่วุ่นวายกับอะไรผลออกมาก็ได้รับตั้งแต่ความสุขความเจริญในทางคิดอันนี้แหละพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วอาตมาก็จะไม่เทศมากมายอะไรก็เห็นเวลาพอสมควรการฝึกสติพวกเราท่านทั้งหลายให้พากันพิจารณาเรื่องการคนขาดสติในการที่การยืนเดินนั่งนอนมันมีโทษก็เห็นมาแล้วก็ควรพิจารณาให้เข้าใจจะควรได้ละได้ฝึกตนเองใหม่การพูดจาปราศัยไม่มีสติมันก็ทำให้มีโทษเหมือนกันเราก็ควรที่จะละปล่อยวางออกไปฝึกตนเองใหม่การคิดที่ไม่มีสติคิดแล้วมันมีความทุกข์เราก็ควรที่จะหยุดคิดเปลี่ยนอารมณ์ใหม่มาคิดในทางที่ดีแบบนี้เราทำการงานอะไรทุกอย่างด้วยกายของเราทำแล้วมันมีผลมีประโยชน์มีความสุขเกิดขึ้นเราก็ควรกระทำสิ่งนั้นไม่เป็นอะไรทำอะไรมีสติมันไม่ผิดพลาดก็มีแต่ความสุขเกิดขึ้นแก่ตนเองการยืนเดินนั่งนอนก็เหมือนกันถ้ามีสติก็ไม่มีผิดพลาดอะไรไปไหนมาไหนก็ทำให้มีความสุขได้ขับรถขับเรือไปไหนมีสติก็ถึงจุดหมายปลายทางโดยความสวัสดิภาพโดยความเรียบร้อยเราก็เห็นผลคือความสุขก็ควรพิจารณาฝึกตนเองการพูดจาปราศัยก็เหมือนกันเราพูดจาปราศัยไปในทางที่ไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีก็หยุดพูดไม่ต้องพูดอีกต่อไปมันเสียเวลามันไร้ค่าไร้ประโยชน์มีแต่โทษฝ่ายเดียวต้องเห็นโทษในการพูดมันนี้พูดอะไรแล้วมันมีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์นำความสุขมาให้เราจึงพูดก่อนพูดเรามีสติอยู่ตลอดทุกเวลาการคิดในจิตในใจก็ดีเราควรคิดถ้าคิดไม่ดีต้องเปลี่ยนอารมณ์เร็วๆอย่าไปคิดอยู่นานเหมือนเราโกรธปั๊บต้องไปรีบรู้จักความโกรธนั้นมันมีโทษเหมือนกับไฟไหม้หัวใจเราคิดดูให้เข้าใจว่าเวลามันโกรธขึ้นมามันทุกข์ขึ้นมาไฟแผดเผาหัวใจเล่าร้อนอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวมันมีความทุกข์อย่างมันมีโทษถึงขนาดนี้มันมีภัยขนาดนี้มันแผดเผาเราขนาดนี้ไฟคือโทสะแผดเผาจริงๆอย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ใหม่มาคิดในทางที่ดีเราคิดอย่างนี้มีความสุขก็มาตั้งความคิดของตนเองเป็นผู้มีสติปัญญาพิจารณาความคิดอยู่คิดไปในทางที่ดีคิดแต่ความดีอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนไปที่ไหนก็ประคองจิตใจของตนเองไปในทางที่ดีอยู่ตลอดผลออกมาแล้วสติคุ้มครองจิตใจคิดในทางที่ดีอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญเหตุฉะนั้นคณะศรัทธาทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ขอจงไตรตรองใคร่ควรจดจำนำมาข้อธรรมที่อาตมาได้อธิบายในวันนี้เรื่องการฝึกสติสัมปชัญญะเป็นธรรมมีอุปการะมาก2 อย่างนี้เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดไว้ในเบื้องต้นเลยทีเดียวให้คนสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็จะได้จะมีแต่ความสุขความเจริญเหตุฉะนั้นการเทศนามาแต่ต้นจนอวสานอาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้พุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาฟังธรรมในวันนี้หากทุกคนได้ทำคุณงามความดีบุญกุศลอันใดในตอนเช้าก็ดีและอดีตก็ดีและกำลังได้ฟังธรรมด้วยความเคารพนอบน้อมอยู่อย่างนี้เป็นบุญเป็นกุศลปรารถนาสิ่งใดไว้ขอให้บุญกุศลจงดลบันดาลให้คณะศรัทธาทุกคนได้ประสบพบเห็นตั้งแต่สิ่งที่ตนเองพึงปรารถนาเอาไว้
อีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกทิวาลาติการดังได้รับประทานวิสัชนามาก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอยุติการเทศนาไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้คนเรามีภูมิจิตภูมิธรรมต่างกัน บางคนก็ไม่เคยเข้าวัดเลย ไม่เคยให้ทานเลย บางคนทำแต่ทานอย่างเดียวแต่ไม่รักษาศีล บางคนก็รักษาศีล 5ไม่ได้ บางคนรักษาศีลได้บางข้อ บางคนรักษาศีล 5ได้แต่รักษาศีล 8ยังไม่ได้ บางคนไม่เจริญสติภาวนาเลย บางคนก็เพิ่งเริ่ม บางคนก็เริ่มชำนาญ บางคนก็แก่กล้าคนเรามันฝึกปฏิบัติมาไม่เท่ากันเราจะให้ทุกคนรู้เหมือนเราปฏิบัติเหมือนเราเข้าใจทุกอย่างเหมือนเราไม่ได้ถ้าเขาทำไม่ได้เราก็ต้องให้อภัยเขาถ้าเขาทำผิดพลาดไปเมื่อถึงเวลาของเขาวันหนึ่งเขาก็จะรู้ได้เองทำได้เองโอวาทธรรมหลวงปู่เปี่ยนปัญญาปฏิโปขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTubeธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ